วันนี้ผมอยากจะมาพูดถึงคำสองคำครับคำแรกคือคำว่าศรัทธาคำที่สองคือคำว่าธุรกิจในความคิดเห็นของใครหลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าคำสองคำนี้มันไม่ค่อยจะอยู่ในกลุ่มเดียวกันสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้ามองในบริบทของเศรษฐกิจเนี่ยเมื่อประกอบร่างเอาคำสองคำนี้มาอยู่ร่วมกันมันสามารถสร้างเม็ดเงินเป็นมูลค่ามากกว่า 18,000 ล้านบาทซึ่งเป็นมูลค่าของคนที่เดินทางไปทำบุญหลังจากที่เกิดวิกฤตโควิด -19 และถ้ามองจากบริบทโลกทราบไหมครับว่ามูลค่าของการซื้อขายพระเครื่องของนักสะสมทั่วโลกเนี่ยคิดเป็นเงินได้เท่ากับ 1,200 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีวันนี้ผมจะมาหาคำตอบนะครับว่าคำสองคำที่ผมเกริ่นไปตอนแรกคำว่าศรัทธากับคำว่าธุรกิจนั้นมันสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างไรครับคุณผู้ชมมีความเชื่อกันไหมครับความเชื่อเนี่ยอยู่คู่กับมนุษย์เรามายาวนานนะครับแล้วก็ความเชื่อนั้นนำพาพวกเราไปสู่หลายสิ่งอย่างครับหนึ่งในนั้นมันนำพาไปสู่อีกคำหนึ่งก็คือคำว่าความศรัทธาครับและถ้าเราจะพูดถึงความศรัทธาในชีวิตประจำวันของพวกเราเนี่ยมันสามารถสะท้อนออกมาได้ในหลากหลายกิจกรรมนะครับคุณผู้ชมหลายคนนั้นอาจจะห้อยพระเอาไว้กับตัวหลายคนเนี่ยอาจจะมีเพื่อนที่พกวัตถุมงคลอยู่ในกระเป๋าสตางค์หรือว่าหลายต่อหลายคนอาจจะเคยเดินทางข้ามจังหวัดหรือกระทั่งข้ามประเทศเพื่อไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามสถานที่ต่างๆกันหรือเปล่าครับการที่ใหม่ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์การที่ใหม่บูชาอะไรก็ตามอ่ะมันทำให้เราอ่ะเหมือนมีส่วนเสริมเข้ามาในชีวิตเป็นแพทเสริมแล้วกันเป็นแบบว่าปลั๊กอินเข้ามาทำให้การเดินทางนี้มันสมูทขึ้นสิ่งเหล่านี้เป็นตัวเสริมแต่ยังไงยูก็ต้องทำงานพอคุณทำเรื่องการมูให้มันดีอ่ะขนาดเรื่องมูคุณยังทำดีได้ทำไมเรื่องการทำงานคุณจะเอามาหลักการเดียวกันมาใช้ทำไม่ได้มันก็เลยยิ่งทำให้ชีวิตเราอ่ะมันดีและประสบความสำเร็จขึ้นไปทีละสเต็ปจริงๆแล้วความหวังมันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์นะเป็นธรรมชาติของมนุษย์ได้ซ้ำไปที่เกิดมามันต้องมีความหวังทุกคนหรือทุกชาติเขาก็มองเรื่องความปรารถนาที่จะมีชีวิตที่ดีนี่เป็นเรื่องปกติของมนุษย์อยู่แล้วคนเนี่ยเวลาที่จะทำอะไรได้ก้าวหน้าหรืออย่างน้อยคือมันทำให้ตัวเองสามารถมั่นใจได้มันต้องมีหลักประกันใช่ไหมหลักประกันที่จะทำให้เราอบอุ่นใจว่าชีวิตเรามันจะดำรงอยู่ได้ไม่ตกต่ำไปกว่านี้เพราะนั้นสิ่งที่จะมายึดเหนี่ยวทางจิตใจเนี่ยมันเหมือนหลักประกันบางอย่างประเทศไทยของเรามีความเชื่อและความศรัทธาที่หลากหลายมากนะครับความศรัทธาของเราไม่ได้จำกัดอยู่ในกรอบเพียงแค่เรื่องของพระพุทธศาสนาเพียงอย่างเดียวราชประสงค์หนึ่งในย่านที่เต็มไปด้วยห้างสรรพสินค้าและสัญลักษณ์ที่สะท้อนถึงความทันสมัยแต่ว่าขนาบข้างกันไปก็ยังเป็นแหล่งตอบสนองของความศรัทธาทั้งของคนไทยและชาวต่างชาติครับการเดินทางเข้ามาสักการะองค์เทพในย่านราชประสงค์เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในหมุดหมายการท่องเที่ยวของประเทศไทยโดยเฉพาะองค์ท้าวมหาพรหมซึ่งมีคนทั่วโลกเดินทางมาสักการะปีละกว่า 2 ล้านคนเรื่องนี้เป็นมุมมองเรื่องความเชื่อและพลังศรัทธาที่เกิดจากการบอกเล่าแบบปากต่อปากรวมไปถึงกระแสโซเชียลเกิดเป็นการสร้างเศรษฐกิจและสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการต่างๆรวมไปถึงการจ้างงานในภาคธุรกิจการท่องเที่ยว ลาลดาจันหอมนะคะก็เป็นนางรำอยู่ที่ศาลพระพรหมเอราวัณตั้งแต่ปี 57
ตื่นตี 4แล้วก็จะออกจากบ้านประมาณตี 5 ครึ่งเพื่อที่จะเตรียมมาแต่งตัวที่หลานหลวง7 โมงก็จะนั่งรถตู้ของคณะค่ะแล้วก็มาประจำที่ศาลพระพรหมพอมาถึงศาลนะคะเราก็จะจัดเตรียมยอดเตรียมอุปกรณ์ของตัวเองให้เรียบร้อยเตรียมสนับเข่าแล้วก็มีผ้าคาดผมที่จะลืมไม่ได้เลยเพราะถ้าไม่งั้นจะเจ็บหัวมากเพราะว่าเราต้องใส่ตลอดทั้งวันได้แพรวพรานราคอนจะรำไม้ถวายสายทางพระหัตถ์เบื้องซ้าย คณะละครที่ประจำที่ศาลพระพรหมเอราวัณเนี่ยมีทั้งหมดด้วยกัน4คณะ4คณะเนี่ยจะสับเปลี่ยนหมุนเวียนในการเข้าเวรการเข้าเวรคือการเข้ามาประจำทำการแสดง1คณะต่อ1วันเพราะนั้นใน1วันเนี่ยจะมี1คณะณช่วงนี้นะครับเริ่มแสดงตั้งแต่8 โมงเช้าจนถึง3 ทุ่มของคณะผมเนี่ยมีประมาณ30 คนก็จะแบ่งเป็นทั้งน้องๆนางรำนักดนตรีไทยนะครับคนดูแลเครื่องละครคนปักเครื่องละครคนซ่อมเครื่องแล้วก็ทีมรับงานอย่างผมเนี่ยผมก็อยู่ในส่วนของทีมรับงานชาวต่างชาติในอาเซียนเราก็ทั้งมาเลเซียฮ่องกงสิงคโปร์ไต้หวันอินโดนีเซียนะครับแล้วก็รวมไปถึงชาวจีนแผ่นดินใหญ่เยอะมากครับวันธรรมดาก็ประมาณ 80% นะครับถ้าเสาร์อาทิตย์ก็ 90% คณะผมเฉลี่ยต่อเดือนผมได้ประมาณ 8-7 เวรแต่น้องๆเนี่ยเหล่านี้เขามีเวรอยู่ของเขาเฉลี่ยเดือนหนึ่งเขาอยู่ประมาณสัก 4-5 เวรเวรหนึ่งเขาได้ประมาณ 5,000 บาทเดือนหนึ่งก็ประมาณ 20,000 อัพบวกๆก็แล้วแต่ช่วงเทศกาลซึ่งตรงเนี้ยน้องที่เขาประจำอยู่เนี่ยที่เขาเป็นวัยทำงานแล้วเนี่ยเขาก็ดูแลครอบครัวตัวเองได้2น้องๆที่เรียนเสาร์อาทิตย์เข้ามาเนี่ยเสาร์อาทิตย์ในส่วนใหญ่ปกติจะรำเยอะเขาจะได้ครั้งเดือนประมาณ 6-7,000 บาทอย่างน้อยเดือนหนึ่งเขาต้องมีประมาณ 12,000 ก็ถามว่า 12,000 เนี่ยเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวบางทีน้องเขาเก็บเป็นค่าเทอมตัวเองโดยที่ไม่ต้องไปรบกวนคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองได้เลยครับพ่อแม่ทุกคนแฮปปี้มากเขามองว่าลูกเขาได้มีเวทีพื้นที่ในการแสดงออกที่เขาได้ไปร่ำเรียนวิชานาฏศิลป์มาจากโรงเรียนเนี่ยแล้วเขาได้มาถ่ายทอดเป็นอาชีพเลี้ยงตัวเสริมรายได้ตัวเองเบาแรงพ่อแม่ลงไปแค่นี้พ่อแม่ทุกคน 100% ครับแฮปปี้หมดจะพูดถึงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ปรากฏอยู่ตามหน้าสื่อต่างๆคำชะโนดเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางที่ผู้ศรัทธาเดินทางไปจากทั่วทุกสารทิศครับจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชุมชนพัฒนาไปสู่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่กลายเป็นสถานที่ยอดนิยมของมหาชนสิ่งนี้สะท้อนให้เห็นถึงอะไรบ้าง เราจะไปหาคำตอบกันครับ ใครไม่เชื่อนี่เชื่อเราเชื่อว่าตรงนั้นน่ะมีพลังงานที่ดีที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วกันเหมือนเดินอยู่อย่างเงี้ยเราก้าวเข้าไปในห้องแอร์ฟีลนั้นเลยมันคนละบรรยากาศมันวุบเข้าไปเลยอะวันที่ไปไหว้อะไรพวกเนี้ยคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แล้วก็จะสบายๆไม่ได้แน่นขนาดไปจนแบบอึดอัดแต่ก็มีประมาณหนึ่งอยู่ไม่เยอะไม่น้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วผมตั้งข้อสังเกตอย่างนี้นะผมว่าการที่คนนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะกรณีพญานาคศรีสุโธหลวงพ่อปู่ศรีสุโธนาคราชท้าวเวสสุวรรณไอ้ไข่อะไรก็แล้วแต่อื่นๆอีกมากมายที่มันเกิดขึ้นในสังคมไทยเราเนี่ยผมว่าส่วนหนึ่งมันโยงกับโลกของทุนนิยมในแง่ที่ว่าในโลกแบบนี้เราถูกบีบโดยสภาพสังคมให้ต้องแสวงหาปัจจัยมาเลี้ยงชีวิตของเราใช่ไหมในแง่หนึ่งมันก็เหนื่อยล้ามันต้องการที่จะหาอะไรบางอย่างมาเป็นตัวช่วยอย่างที่ว่าเนี่ยเพราะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เขานับถือในช่วงเวลาเหล่านี้เนี่ยมันมีลักษณะหลักสำคัญอยู่ก็คือการที่มันช่วยให้เขามีทรัพย์สินเงินทองใช่ไหมมีชีวิตที่ดีในด้านเศรษฐทรัพย์ถ้าเรามองในแง่ปัจเจกเราก็บอกว่าพวกนี้ไม่พอใช่ไหมใช้ชีวิตแบบมีความโลภอะแต่จริงๆถ้าเรามองในแง่นี้ว่ามัน
มันไม่ใช่แค่เรื่องปัจเจกบุคคลมันเป็นสัมพันธ์กับหลักประกันกับการใช้ชีวิตแบบทั่วๆเนี่ยคนมันไม่กังวลส่วนนี้ผมคิดว่ามันก็อาจจะไม่ต้องไปหันเข้าหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งที่เขาเคารพบูชามากเท่าปัจจุบันในแง่ชุมชนเนี่ยมันก็คงมี2เรื่องเนาะก็คือหนึ่งคือถ้าเรามองในแง่เศรษฐกิจเนี่ยชุมชนมันก็จำนวนหนึ่งก็คงได้รับผลในแง่เศรษฐกิจมันอาจจะทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นให้ชุมชนได้มีงานได้มีกิจกรรมที่ทำมาค้าขายสมมติอย่างนี้นะในแง่การเปลี่ยนแปลงเชิงพื้นที่ทางภูมิศาสตร์อย่างเงี้ยมันหรือพูดง่ายๆคือในทางสภาพแวดล้อมมันเกิดขึ้นแน่นอน พระเครื่องเป็นหนึ่งในวัตถุมงคลที่คนไทยหลายคนนั้นคุ้นเคยและถ้าหากจะพูดถึงตลาดพระเครื่องหลายคนจะนึกถึงตลาดท่าพระจันทร์มาเป็นอันดับแรกครับแต่ว่าความจริงตลาดพระเครื่องในเมืองไทยนั้นมีความหลากหลายเป็นอย่างมากและกระจายอยู่ทั่วทุกหัวมุมเมืองทุกภูมิภาคในประเทศไทยแต่ละแห่งก็มีความน่าสนใจมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไปด้วยครับ ถ้าเปรียบเสมือนก็เปรียบเสมือนโรงเรียนเพราะเป็นที่ศึกษาสำหรับคนที่อยากจะรู้เรื่องพระ อยากจะเห็นความเคลื่อนไหวของวงการพระแม้กระทั่งอยากจะรู้เรื่องราคาพระถึงกับเช่าพระ หรือจะเป็นสถานที่นัดพบสำหรับผู้ที่นิยมชอบแบบเดียวกันมีการให้ความรู้ซึ่งกันและกันก็เปรียบเสมือนโรงเรียนใหญ่ตอนเมื่อสักประมาณปี 45-46 เนี่ยผมไปอยู่หน่วยตรวจค้นทุนระเบิดก็คือไปเก็บกู้ทุนระเบิดที่ตั้งแต่สมัยสงครามเขมรแตกซึ่งเยอะมากเคยเฉียดขนาดเหยียบมันลงไปเลยแต่ว่ามันเป็นน่าจะโชคดีของผมหรือพระท่านช่วยมันไม่ทำงานพอถอดดูปรากฏว่าไอ้เข็มตัวเล็กๆที่มันอยู่ที่ฝาที่มันจะไปกระทบกับเจาะกระทบแตกของชนวนเนี่ยมันหักก็ได้พระเนี่ยของขอตอนนั้นผมถ้าจำไม่ผิดจะครบประมาณ9 องค์ครับก็ได้พระนี่แหละเป็นตึงยึดเหนี่ยวก่อนออกหน้าเลนก็ยกมือไหว้ขอให้รอดปลอดภัยนะวันนี้ครับก็นี่ก็คือที่มาของที่ว่ามีพระอยู่ตลอดพอได้ส่องแล้วก็คือมีความสุขเหมือนบางคนที่เขาบอกว่าเขาคือการที่ว่าเขาได้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วที่เขาชอบเขาจะมีความสุขสองพระก็เหมือนกันครับสบายใจนี่สบายใจแน่ๆครับไม่ใช่แค่คนในประเทศไทยเท่านั้นที่ให้ความสนใจในตัวพระเครื่องแต่ว่าทั่วโลกเนี่ยก็กำลังมีกระแสที่พระเครื่องนั้นกำลังได้รับความสนใจเช่นเดียวกันทางเอเชียเนี่ยมีมากตั้งแต่ประเทศจีนมาเลสิงคโปร์ไต้หวันฮ่องกงแทบจะทุกประเทศนะชอบพระมันก็มีการชอบหลายหลากบางทีก็ชอบที่จะสะสมบางทีก็ชอบด้วยความที่มีความเป็นอภินิหารจากคำบอกเล่าลือหรือว่าพุทธคุณส่วนมากจะเรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุแคล้วคลาดกับเรื่องกุศลเรื่องโชคดีค้าขายเขาจะชอบพวกนี้มากถ้าถามว่าใครจะเชียร์ใครจะปั่นหรืออะไรไหมไม่ได้หรอกเพราะพระนี่มันมีทั้งประเทศนะครับมันมีมหาศาลแล้วคนที่เช่าก็เยอะคุณจะมาปั่นราคาโดยที่ทำให้พระเนี่ยขึ้นหรือทำให้พระตกเนี่ยมันก็คงจะไม่ได้อย่างชุดเบญจภคีเนี่ยซึ่งองค์ละหลายล้านเนี่ยพวกนี้ถามว่าราคาจะตกไหมไม่มีตกราคาจะขึ้นมากไหมเขาขึ้นของเขาไปเรื่อยๆเพราะเกิดจากแรงคนที่ต้องการก็จะพยายามเฟ้นหาแล้วพระพวกนี้พูดง่ายๆว่ามันเป็นทรัพย์สินที่มันมีมูลค่าที่สามารถจะเปลี่ยนเป็นเงินได้ทันทีพูดถึงประเด็นการนำพระเครื่องมาเป็นสินค้าประเภทหนึ่งเราก็ต้องพูดถึงเรื่องสำคัญนะครับสังคมไทยเนี่ยยังคงมีข้อถกเถียงในเรื่องของความเหมาะสมในเรื่องนี้อยู่ครับหลายคนเนี่ยให้เหตุผลว่าการนำพระเครื่องมาเป็นสินค้าสุ่มเสี่ยงที่จะนำพามาสู่ความเสื่อมของศาสนาพุทธได้ครับ
ความเชื่อเรื่องความศักดิ์สิทธิ์อยู่ใช่ไหมว่าวัตถุเคารพทางศาสนาเนี่ยมันจะไม่ควรถูกใช้เป็นสินค้าคือวัตถุมงคลเนี่ยก็บอกอยู่แล้วว่ามันเป็นของศักดิ์สิทธิ์แต่ว่าเขาก็อาจจะมองว่าเรื่องการทำมาค้าขายมันเป็นเรื่องโลกเป็นเรื่องชาวบ้านเป็นเรื่องของความโลภเพราะฉะนั้น2 อย่างเมื่อมันมาปะทะกันวิธีการที่จะเลี่ยงไม่ให้มันรู้สึกว่ากำลังทำอะไรที่แบบไม่ถูกต้องก็บอกว่ามันเป็นเรื่องของการเช่าบูชาทั้งจริงๆของพวกนี้เวลาเขาเช่าจำนวนเงินมันเยอะใช่ไหมมันเยอะยิ่งกว่าสินค้าปกติสินค้าที่มันอิงกับศรัทธาเนี่ยมันมีมูลค่ามากกว่าตัววัตถุที่ได้ไปมูลค่าที่มันเพิ่มเนี่ยมันเพิ่มตามความเชื่อความศรัทธาแล้วก็ช่วงเวลาที่เขาให้ความสำคัญกับของพวกนี้นี่จริงๆแต่เดิมนี่คนอาจจะไม่รู้หรอกว่ามันมีคนที่มีส่วนได้ส่วนเสียโดยตรงกับของพวกนี้ใช่ไหมมันจะมีบริษัทเอกชนหรือตัวเอกชนคนใดคนหนึ่งเข้ามาคอนเนคกับวัดคือมันไม่ใช่แค่เรื่องของวัดใช่ไหมเรื่องวัดนี่อาจจะเล็กน้อยถ้าเราพูดกันตามตรงคือเศรษฐกิจที่มันเข้าไปในวัดมันอาจจะกระจายไปสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าอาจจะไปกระจายการศึกษาสำหรับคนยากจนอะไรประมาณหรือชาวบ้านแต่ว่ากรณีที่มันเข้าไปอยู่ในกระเป๋านายทุนเนี่ยมันไปไหน มันก็ไม่ไปไหนก็เป็นส่วนเป็นความร่ำรวยของคนได้ทีนี้ถามว่าเพราะเหตุนี้ไหมเขาถึงไม่ค่อยสบายใจกันผมคิดว่าส่วนหนึ่งก็คงเป็นเพราะเขาไม่ชอบเพราะว่ามันเป็นการหากินกับศรัทธาของชาวบ้านพระที่เกจิที่ดังๆคนสนิทเนี่ยประมาณว่ายอดที่ทำเนี่ย 5,000 เส้นเป็นเลทแต่คนนี้เป็นคนไปทำยอดจริงคือ 5,000 แต่ไปสั่งทำ 8,000 เท่ากับยอดที่เข้าปลูกเสกคือมีแค่ 5,000 ส่วนอีก 3,000 เนี่ยไม่ได้ปลูกเสกถูกไหมคือเอาไปเก็บไว้มุมไหนก็ไม่มีใครรู้เสร็จพอยอด 5,000 ที่เขาจองเนี่ยหมดถึงเอาออกมาทุกอย่างเหมือนหมดสุดท้ายคนที่ทำเนี่ยเกิดอุบัติเหตุไม่น่าเชื่อคนที่ตายคือคนที่ปลอมเลททำสั่งเลทเพิ่มเนี่ยคนเดียวคนอื่นไม่เป็นไรเลยคือเราพูดตรงว่าก็จริงอยู่พระเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นพุทธมงคลนะเป็นสิ่งที่มีมงคลเป็นสิ่งที่มีปาฏิหาริย์เป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเป็นสิ่งที่คนไทยเราถือว่าพูดง่ายๆว่าเป็นศาสนาประจำชาติเป็นสิ่งที่เคารพสูงสุดนะครับก็ไม่สมควรมาขายแต่ผมถามอย่างว่าเวลาเราอยากได้พระคนอื่นเนี่ยเราไปขอเขาให้ไหมเราก็จำเป็นจะต้องหาสิ่งแลกเปลี่ยนสิ่งที่ดีที่สุดที่จะมาแลกมาเปรียบเทียบราคาคือตังค์เงินบางคนซื้อไปอยากไว้บูชาอยากจะไว้ครอบครองอยากจะได้ไว้เพื่อเป็นสิริมงคลนะมันก็เลยเกิดการซื้อขายขึ้นมาเพราะฉะนั้นถามว่ามันถูกไหมจะว่าถูกมันก็ถูกจะว่าไม่ถูกมันก็ไม่ถูกแต่ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับว่าอย่าไปหลอกลวงเขาอยากให้ลองนึกไปถึงประเทศญี่ปุ่นเวลาเขาเอาพระมาทำโน่นนั่นนี่เนี่ยเขาก็มีความคิดอีกแบบเนาะเขาก็นับถือพระที่ดูเหมือนศักดิ์สิทธิ์นะเพียงแต่ว่าทำไมเขาถึงสามารถเอามาทำลูกอมเอามาทำขนมทำไมเขาสามารถเอามาใช้ในวัสดุที่มันเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตเขาได้แม้กระทั่งเรื่องที่มันดูไม่โอเคที่สุดอะไรประมาณนี้ทำไมเขายังทำได้หรือยอมให้ทำเลยผมเข้าใจว่าส่วนหนึ่งคือศาสนาในแบบญี่ปุ่นเนี่ยมันไม่มีใครควบคุมมันไม่มีใครควบคุมหมายความว่าศาสนามันไม่ถูกควบคุมโดยผู้มีอำนาจความคิดสร้างสรรค์ทั้งหมดทั้งมวลของชาวไทยนี่นะแสดงออกที่สุดผ่านวัตถุมงคลเขาเรียกว่าเศรษฐกิจเชิงสร้างสรรค์เนาะถ้าจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยทุนทางวัฒนธรรมมันก็คงมีหลายรูปแบบที่อาจสามารถทำได้ที่เอาความเชื่อที่เอาความสามารถทางช่างของคนมาผนวกกับทุนทางศาสนาอย่างเช่นรูปเคารพบางอย่างที่มันอยู่ในพื้นถิ่นก็ทำเป็นโปรดักต์ของชุมชนได้ใช่ไหมในด้านหนึ่งความคิดสร้างสรรค์ของคนมันถูกจำกัดการตีความวัฒนธรรมเพื่อมาใช้ในเรื่องของการประกอบอาชีพหรือทำให้ตัวเองเกิดความเชี่ยวชาญในศิลปะบางอย่างหรือไปแปลความหมายมันเข้าสู่โลกสมัยใหม่ตามมุมมองของผมนะการที่ว่าเราปล่อยบูชาพระเครื่องเนี่ยมันเหมือนการรักษาพระพุทธศาสนาอย่างหนึ่งนะอาชีพตรงนี้เป็นอาชีพที่
ช่วยทำให้คนอื่นที่กำลังมีทุกข์ในมุมมองผมนะครับที่มีความศรัทธาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็แล้วแต่ แล้วเราสามารถช่วยปลดปล่อยเขาให้เขารู้สึกโล่งใจ ผมถือว่าเป็นสิ่งที่เราได้ร่วมทำบุญ จริงๆมันต้องพูดว่ามนุษย์เราสีเทาค่ะไม่มีใครขาวไม่มีใครดำไม่งั้นมันอยู่ยากมาก ภาพลักษณ์เราอะเราก็แค่รู้สึกว่าเราก็ใช้ชีวิตแบบเป็นมนุษย์ให้ได้ดีที่สุด แล้วก็แบบว่าพยายามไม่ขัดใคร แล้วเราก็มองว่าไม่ได้เสียหายอะไรไม่ได้เกินไปอะไม่ได้เสียหายอะไรทำได้ไม่ได้เดือดร้อน ถ้าทำแล้วมันจะดีขึ้นก็ทำเหมือนกับการที่เราไหว้พระสวดมนต์เพื่อความสบายใจนั่งสมาธิเพื่อความสงบอันนี้ก็ทำเพื่อให้ชีวิตมันดีขึ้นก็ทำถ้ามันไม่ได้จ่ายโดยที่ชีวิตลำบากอะ ศรัทธาและเศรษฐกิจดูเหมือนจะห่างไกลกัน แต่ว่าแท้จริงแล้วกลับใกล้ชิดกันกว่าที่คิด และความใกล้ชิดนี้อยู่ในชีวิตประจำวันของเราทุกคน ทั้งที่เกี่ยวพันกับเรื่องเงินตรา สังคม วิถีชุมชน รูปแบบของวัตถุมงคล หรือว่าการแสดงออก ซึ่งศรัทธาเองก็มีการปรับเปลี่ยนและเปลี่ยนแปลงไปตามแต่ละยุคสมัย ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละบุคคลแล้วว่า สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องไม่เหมาะไม่ควร หรือว่ามองเป็นต้นทุนที่รอการศึกษาและบริหารจัดการ เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สร้างมูลค่าอย่างมหาศาลให้กับเศรษฐกิจของประเทศไทย ไม่ว่าจะยุคไหนสมัยใดไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามในสังคม เมื่อจิตใจว้าเหวอ่อนไหวก็ต้องหาเครื่องพึ่งพาทางใจด้วยกันทั้งนั้น และเมื่อเครื่องพึ่งพาจิตใจช่วยทำให้เราสมประสงค์ศรัทธาจึงเกิดขึ้นศรัทธาไม่ว่าจะมาในรูปแบบใดก็เปรียบเสมือนแหล่งพลังงานที่ช่วยเติมเต็มความเชื่อมั่นในการดำเนินชีวิตและผลักดันเราให้ไปสู่เป้าหมายในขณะเดียวกันศรัทธาก็คือแหล่งพลังงานที่ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้ดีอย่างที่เราคาดไม่ถึงตั้งแต่วัตถุบูชารูปแบบต่างๆการเดินทางไปสักการะตามหาสิ่งมงคลการจาริกแสวงบุญตามรอยศรัทธาการสร้างวัตถุมงคลล้วนทำให้เกิดธุรกิจต่อเนื่องอีกนับไม่ถ้วนที่หล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนอีกมากมายมหาศาลแน่นอนว่ายังมีคำถามอีกมากมายถึงความเหมาะควรในการนำเอารูปเคารพต่างๆมาทำเป็นสินค้าและการทำธุรกิจบนความศรัทธาแต่ถ้าเราเข้าใจว่าไม่มีอะไรในโลกนี้ที่ดีไปซะทั้งหมดเพราะในดีมีความไม่ดีและในความไม่ดีก็มีความดีอยู่เช่นกันขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาอะไรมาชี้วัด